อนที่จะมาสำรวจถ้ำนี้ต้องบอกก่อนว่าคืออาจารย์รัศมีเนี่ยก็คือทำงานสำรวจในสำรวจขุดค้นเนี่ยในเกี่ยวกับเรื่องผีแมนโรงไม้เนี่ยค่ะมาตั้งแต่แบบ10 กว่าปีมาแล้วอะไรแบบนี้ค่ะก็คือจะสำรวจไปทั่วจนกระทั่งพอเราเข้ามาทำเนี่ยก็เป็นในจังหวะที่เขาขยายออกไปอำเภอข้างๆแต่ในปี 2553 เนี่ยปรากฏว่าเราได้พบถ้ำผีแมนโรงรักถ้ำนี้จากการที่ชาวบ้านเนี่ยเขาบังเอิญมาเจอค่ะทีเนี้ยเราก็เลยอาจารย์ก็เลยตัดสินใจว่าเราก็จะหยุดโครงการที่เป็นสำรวจหรือว่าอะไรแล้วก็จะทำโครงการที่เป็นขุดค้นโบราณคดีเฉพาะถ้ำนี้เลยในโครงการเก่าเนี่ยจะเป็นโครงการโบราณคดีบนพื้นที่สูงที่ทำในอำเภอปางมะพร้าวนะคะแต่ว่าพอมาเป็นโครงการนี้ก็จะเป็นโครงการการปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับประวัติศาสตร์กับสิ่งแวดล้อมบนพื้นที่สูงในอำเภอปางมะพร้าวจังหวัดแม่ฮ่องสอนคือตอนที่เรามาจะทำงานที่ถ้ำเนี่ยต้องมีผู้นำทางด้านความเชื่อมาทำพิธีไหว้ผีอะไรที่ถ้ำก่อนนี้ค่ะเขาเดินในป่าเขาจะต้นเนี้ยเขาจะเหมือนดึงกิ่งมันออกมาแล้วมันจะคล้ายๆกับเป็นมือคล้ายๆกับเป็นมือมีแบบนิ้วมีเล็บออกมาอย่างเงี้ยเขาเรียกแบบฝ่ามือผีอะไรเงี้ยไว้ป้องกันผีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ผู้นำทางด้านความเชื่อบอกเด็กๆนักศึกษาก็จะชอบมาดึงเอาไว้แบบเดินไปถ้ำด้วยอะไรแบบนี้เนื่องด้วยธรรมชาติของคนไทยใหญ่ที่เนี่ยเขาจะนับถือพุทธควบคู่กับผีอยู่แล้วใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยความเชื่อเรื่องผีเนี่ยก็คงยังมีอยู่อย่างมากในคนที่ชุมชนนี้ถึงแม้ว่ายุคสมัยจะเป็นแบบปัจจุบันแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ถ้ำของเราเนี่ยเขาก็จะมีความเชื่อเรื่องนี้เหมือนกันเพราะว่าถ้ำที่เราเจอเนี่ยเป็นกระดูกคนทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยกระดูกคนเนี่ยมันก็เหมือนแบบมันต้องควบคู่กับเรื่องผีอยู่แล้วถ้าเป็นคนในชุมชนหรือว่าปัจจุบันเนี้ยเขาจะมองค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องทำการไหว้ผีที่ถ้ำของเราด้วยเพราะว่ามันก็สอดคล้องกับความเชื่อของชุมชนเพื่อความสบายใจแล้วก็เหมือนถ้าเราไม่ไหว้หรือเกิดเหตุไม่ดีอย่างเงี้ยก็จะกระทบกับชุมชนด้วยชุมชนก็ขอให้เราไหว้เราก็ทำให้วิธีการลงก็คือใช้เชือกปีนเขาเลยตอนในครั้งแรกเพราะว่าจะไม่มีบันไดแบบนี้เลยก็จะเป็นธรรมชาติทั้งหมดแล้วเราก็ไม่เก่งเท่ากับชาวบ้านเนาะชาวบ้านเขาแค่มีเชือกก็ลงได้เลยแต่เราต้องเหมือนแบบอาศัยเชือกปีนเขากับบันไดลิงไว้เซฟแบบแต่ละขั้นให้เราด้วยแล้วก็มีไอเนี้ยเชือกปีนเขาเซฟอีกทีตรงนี้ถ้าลงแบบดิ่งๆลงไปเลยเนี่ยประมาณ10 เมตร3 คูหาโดยเป็นคูหา A B C จะมีลักษณะแบบไม่เหมือนกันคูหา C กับ B เนี่ยจะเป็นลักษณะที่ต้องปีนเข้าไปในหลืบแล้วก็โลงจะวางไว้บนชะง่อนหินสูงแต่ว่าถ้าเป็นของ Chamber A เนี่ยคูหา A ก็จะเป็นต้องคานไปเพราะว่าเพดานถ้ำจะต่ำไม่สามารถยืนได้ก็ต้องคานเรียกว่าคูหา C ค่ะแล้วก็ถ้าเดินผ่านเข้าไปทางนี้จะเรียกว่าคูหา B ซึ่งมันจะมีพวกโรงไม้แล้วก็วัตถุต่างๆเนี่ยอยู่ข้างในนี้แต่ว่าข้างในนี้มันจะเป็นลักษณะการวางโรงอีกแบบหนึ่งที่อาศัยธรรมชาติก็คือวางตามชะง่อนหินแล้วก็โดยมีคานอีกทีนึงซึ่งมันจะแตกต่างกับห้องแชมเบอร์ A ที่เรากำลังขุดค้นอยู่ค่ะ
จะเหมือนแบบลงมาแล้วก็จะเป็นเราจะเหมือนตั้งเอาไว้เป็นศูนย์รวมหรือว่าเอาไว้ทำอะไรที่มันแบบออกมาพักจากตรงที่อยู่ในคูหาเพราะว่าตรงนั้นมันจะออกซิเจนน้อยตรงนี้มันจะมีปากถ้ำอยู่เรายังจะมีออกซิเจนอยู่อะไรเงี้ยถ้าถ้ำนี้นะคะมันจะประกอบเขาเป็นมีเป็นถ้ำเป็นกับถ้ำตายผสมกันก็คือถ้ายังมีน้ำหยดอยู่อย่างเงี้ยก็คือมีหินงอกหินย้อยยังเกิดอย่างเงี้ยก็จะคือเป็นถ้ำเป็นซึ่งในทางโบราณคดีเนี่ยคนในอดีตส่วนใหญ่จะไม่เลือกใช้พื้นที่ตรงที่ยังเกิดหินงอกหินย้อยถ้ำเป็นแบบนี้แต่ว่าข้างในที่เอาไว้ลงไม้เนี่ยด้านในเนี่ยจะแห้งเป็นถ้ำที่ตายแล้วก็คือไม่มีหินงอกหินย้อยเกิดอีกแล้วก็คือแสดงให้เห็นถึงภูมิปัญญาของคนสมัยก่อนที่มีการเลือกใช้พื้นที่ค่ะบริเวณคูหาบีเนี้ยเรามีหน้าที่รับผิดชอบในการทำผังกับสำรวจตรงนี้ค่ะช่วยกันแล้วก็แต่เรามีหน้าที่รับผิดชอบในการวาดเป็นคนวาดหลักๆเราก็จะเดินขึ้นมาจากตรงนี้ตามทางที่เรามาแล้วเราก็จะเดินลงไปตามนี้ค่ะแล้วก็ไล่ลงไปที่ร่องนั้นแล้วก็เดินเข้าไปในข้างใต้หินก้อนนี้แล้วก็มีรูออกมาทางนี้แล้วก็เดินขึ้นไปตรงนั้นก็จะเป็นคูหาซีก็จะวนรอบนึงแบบนี้เราก็จะทั้งวัดขนาดวาดภาพแล้วก็ถ่ายภาพถ่ายวิดีโอเป็นการบันทึกไว้ว่าเราพบอะไรในบริเวณนี้บ้างแต่ว่าเราไม่ได้ตัดสินใจขุดค้นในบริเวณนี้เพราะว่าหลักฐานค่อนข้างชำรุดมีเศษลงไม้แล้วก็มีกระดูกคนมีเศษภาชนะดินเผาคือในแชมเบอร์นี้คือสันนิษฐานว่าอาจจะอาศัยการ
การวางกับก้อนหินนะคะถ้ามองเห็นอันนั้นที่มีไม้พาดอยู่ระหว่างหินนะอันนั้นจะเป็นคานสันนิษฐานว่าจะเอาลงวางบนนั้นอีกทีนึงแต่ว่าในแชมเบอร์นี้มันยังคูหาเนี้ยยังเหมือนถูกรบกวนในหน้าฝนยังมีน้ำไหลลงมาอยู่บ้างก็เลยทำให้อาจจะเสื่อมสภาพไปอย่างเงี้ยค่ะแล้วของก็จะตกอยู่ตามในร่องตรงนั้นแล้วก็ที่บริเวณโรงไม้อันนั้นเราจะพบชิ้นส่วนผ้าซึ่งจากการสำรวจในวัฒนธรรมโรงไม้เนี่ยที่เราผ่านมาเนี่ยเรายังไม่เคยเจอชิ้นส่วนผ้าในการสำรวจอันนี้เป็นที่แรกแต่ว่าเรายังไม่สามารถบอกได้ว่าผ้าเนี้ยมีอายุร่วมสมัยกับโรงไม้หรือเปล่าหรือว่าใหม่กว่าต้องรอการศึกษาต่อไปที่ในหลุมตรงนี้นะคะจะมีเศษภาชนะดินเผาที่เห็นหลักๆแล้วก็มีกระดูกคนซึ่งอันนี้จะเป็นไปได้2 อย่างคืออาจจะเคยอยู่ในโรงแล้วโรงตกไปของนี้ก็เลยตกไปอยู่ตรงนี้หรือว่าอาจจะวางไว้ตามหลุมของถ้ำอีกทีหนึ่งของพื้นถ้ำอีกทีนึงอันนี้ยังไม่สามารถระบุได้จริงข้างในเนี่ยมันเป็นโพรงแล้วก็ถ้าเราเดินลงไปข้างล่างเนี่ยในเนี้ยก็คือจะมีโรงไม้อยู่แล้วก็มีโบราณวัตถุชิ้นพิเศษก็คือจะเป็นพานไม้ที่ลงรักอยู่ค่อนข้างสมบูรณ์เหมือนกันจะอยู่ข้างในนี้นะพื้นที่คูหา A2 อะค่ะก็เป็นพื้นที่ที่เราขุดค้นเป็นที่แรกของถ้ำโรงรักอะค่ะก่อนการขุดค้นเนี่ยเราพบโรงไม้วางอยู่บนพาดอยู่บนพื้นที่ตรงนี้ค่ะ3 ฝาด้วยกันค่ะเราก็เลยเลือกที่จะขุดพื้นที่ตรงนี้เพราะว่าเราอยากจะทราบว่าข้างใต้ดินนี้มีหลักฐานอะไรอีกอะค่ะก็ก่อนที่เราจะทำการขุดค้นเนี่ยเราก็ต้องมีการวางผังที่จะเห็นเป็นที่อาจจะเคยเห็นว่าเป็นเส้นเชือกเป็นสี่เหลี่ยมอะค่ะแบ่งเป็นช่องๆอย่างละเมตรคูณเมตรเท่ากันแล้วก็เราก็เลือกบริเวณพื้นที่ตรงกลางของคูหาซึ่งเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมต่อการทำงานนะคะก็ขุดที่บริเวณตรงนี้แล้วก็หลักฐานที่เราพบเนี่ยก็เจอหลักฐานแบบหลายอย่างด้วยกันนะคะก็อย่างแรกก็จะเป็นกระดูกคนที่เจออยู่ทั้งอยู่มาจากในโรงด้วยแล้วก็จากที่เราขุดค้นด้วยอะค่ะแล้วก็จะมีเศษภาชนะดินเผามีชิ้นส่วนผ้ามีลูกปัดแก้วแล้วก็มีกระดูกสัตว์อะค่ะแล้วก็มีเปลือกหอยมีเมล็ดพืชค่ะก็หลักฐานที่เราได้จากตรงนี้เนี่ยคืออาจจะช่วยตอบในเรื่องของสภาพแวดล้อมในสมัยอดีตได้ด้วยนะคะนอกจากในเรื่องของประเพณีการฝังศพในสมัยอดีตนะคะก็คือตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ขุดค้นของเราแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพอเราขุดลงไปเรื่อยๆแล้วก็จะเห็นว่ามันเป็นผนังหินปูนนะคะลึกลงไปจนถึงพื้นข้างล่างนะคะแล้วก็ที่เห็นตรงผนังดินเนี่ยที่เราเห็นเป็นรูๆเนี่ยก็คือเป็นการเก็บตัวอย่างดินนะคะก็จะมีการเก็บตัวอย่างดินไปเพื่อจะไปกำหนดอายุทางวิทยาศาสตร์แล้วก็อีกอันนึงก็คือเพื่อที่จะไปดูตัวละอองเรนูอะค่ะที่สะสมอยู่ในดินเพื่อที่จะไปตีความในเรื่องของสภาพแวดล้อมในอดีตได้ด้วยค่ะแล้วก็จะทำ
เขาเรียกว่าเป็นการทำโปรไฟล์ดินนะคะก็คือจะเห็นว่ามันจะมีเส้นเชือกตีเป็นกลีบๆอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่เราจะต้องบันทึกว่าแต่ละชั้นดินที่เราแบ่งตามลักษณะของสีดินหลักฐานที่เราพบเนื้อดินเนี้ยค่ะว่าแต่ละชั้นเนี่ยชั้นไหนคือเราจะแบ่งชั้นตามหลักธรณีวิทยาค่ะเพื่อจะดูการทับถมของพื้นที่เพื่อที่จะเป็นข้อมูลที่เราจะนำไปเล่าเรื่องในอดีตว่าเกิดอะไรขึ้นในบริเวณตรงนี้ค่ะการทำงานในคูหาเนี่ยค่ะเรียกว่าคูหา A1 ค่ะก็เป็นคูหาที่พูดได้ว่าใหญ่ที่สุดในถ้ำโรงรักค่ะแล้วก็เป็นคูหาที่พบโลงไม้มากที่สุดมีจำนวน39ฝาค่ะก็คือประมาณ18โลงค่ะก็ในขั้นแรกที่เราเข้ามาทำงานตอนปีพศ2553นะคะเราก็เข้ามาทำผังแล้วก็สำรวจเรื่องโรงแต่ละโรงค่ะว่ามีขนาดเท่าไหร่มีการบันทึกเป็นภาพแล้วก็ถ่ายรูปไว้อะค่ะวาดรูปลงไว้แล้วก็ถ่ายรูปไว้ด้วยแล้วก็ทำผังคร่าวๆเพื่อดูขนาดของพื้นที่ค่ะแล้วก็ปี2556ค่ะประมาณเดือนเมษายนเราก็เข้ามาทำผังในคูหา A1 นะคะเป็นผังแบบแบ่งเป็นอย่างนี้ค่ะแล้วก็เราก็จะวาดรูปโบราณวัตถุหรือว่าหลักฐานที่เราพบบนผิวดินนะคะทั้งหมดก่อนที่เราจะทำการย้ายโรงออกนะคะก็คือวาดการกระจายตัวของโรงไม้ที่วางทั้งหมดในคูหานี้นะคะค่ะจากนั้นประมาณเดือนกันยาเราก็เริ่มขุดค้นค่ะโดยค่อยๆย้ายโรงขนาดใหญ่ออกก่อนแล้วก็เริ่มขุดด้านทิศตะวันตกของคูหาค่ะด้านนี้ค่ะก็เริ่มขุดค้นประมาณ4หลุมค่ะก็ขุดเป็นหลุมลูกเสียงจัตุรัสเหมือนกันค่ะขนาด1 คูณ 1 เมตรค่ะเพื่อดูว่ามีการใช้พื้นที่ใต้โรงไม้มีการใช้พื้นที่กี่สมัยอย่างไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้เราก็อยู่ในขั้นตอนของการขุดค้นนะคะหลังจากที่เราย้ายโรงไม้ออกหมดแล้วค่ะเราไม่คิดว่าโรงไม้จะฝังไว้เราคิดว่าเขาแค่วางโรงไว้บนพื้นค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วโรงมีการฝังอยู่ในดินเพราะอาจจะด้วยคือผ่านการเวลามานานอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้ดินแบบทับถมก็เราทำให้เราต้องค่อยๆขุดแล้วเราก็เจอหลักฐานพวกกระดูกคนเยอะทำให้เราต้องใช้ความระมัดระวังในการเก็บข้อมูลค่ะถึงจะเป็นการขุดเพื่อการย้ายโรงแต่ว่าเราก็ต้องทำงานแบบละเอียดเป็นขั้นตอนของเราพิธีกรรมความตายหนึ่งที่พบเฉพาะในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วก็ตามแนวทิศตะวันตกตั้งแต่จีนตอนใต้ไปจนถึงหมู่เกาะในฟิลิปปินส์แล้วก็ในอินโดนีเซียค่ะก็วัฒนธรรมโรงไม้ค่ะเป็นรูปแบบการฝังศพเฉพาะที่จะฝังคือจะเอา
ตกวางในโรงไม้อะค่ะโดยเป็นโรงไม้ก็คือทำจากไม้สักที่ผ่าครึ่งเป็นสองฝาแล้วก็ประกบกันเป็นโรงหนึ่งโรงค่ะแล้วก็แต่ละโรงเนี่ยก็จะมีการแกะสลักที่หัวโรงแตกต่างกันไปค่ะแล้วก็แบบแผนเฉพาะก็คือเราจะพบโรงไม้ตามถ้ำที่เข้าถึงได้ยากค่ะเป็นถ้ำหรือว่าเป็นเพิงผาเนี่ยค่ะอย่างในบางภาคก็จะพบเยอะค่ะแล้วก็อย่างถ้ำนี้ค่ะถ้ำโรงรักก็เป็นส่วนหนึ่งของถ้ำในวัฒนธรรมโรงไม้เหมือนกันค่ะเป็นความแบบมหัศจรรย์ของคนสมัยก่อนที่แบบเป็นพื้นที่อย่างนี้แต่เขาก็สามารถแบบเอาโรงขนาดใหญ่เข้ามาวางได้ค่ะแล้วก็ยิ่งเจอของแบบเยอะเป็นจำนวนมากนี้เราก็คิดว่าโหคือแสดงว่าก็ต้องมีคนเยอะอะค่ะในสมัยก่อน ที่คูหาเนี่ยมีความสำคัญเพราะว่าตั้งแต่เราสำรวจแล้วก็ขุดค้นมาไม่เคยเจอ แต่ว่าสันนิษฐานว่ามันเป็นการอาจารย์เนี่ยสันนิษฐานจากหลักฐานเท่าที่พบมา10 กว่าปีว่ามันเป็นการฝังศพครั้งที่2ค่ะแต่ทีเนี้ยแต่เราก็ยังไม่เคยเจอกระดูกข้างในโรงแต่ว่าจากการสำรวจเนี่ยก็คือที่โรงไม้โรงเนี้ยนะคะโรงใหญ่ๆเนี่ยก็คือเราพบว่ามีโครงกระดูกอยู่ภายในโรงอันเนี้ยเป็นที่แรกแล้วก็เป็นที่ที่ทำให้เราเนี่ยตัดสินใจว่าจะทำการศึกษาทำวรรณคดีที่ถ้ำนี้เพราะว่าเราไม่เคยเจอข้อมูลแบบนี้จากการสำรวจในระยะเวลา15 ปีที่ผ่านมาวัฒนธรรมโรงไม้เนี่ยที่กำหนดค่าอายุเอาไว้ในเบื้องต้นก็คือ 2,600 ถึง 1,100 ปี จากการที่เราสำรวจมาทั้งหมดนะคะแล้วก็ขุดค้นที่อาจารย์เคยทำผ่านมาก็การทำโรงไม้เนี่ยคือไม่ใช่เลือกต้นที่แบบว่าอายุน้อยๆเนี่ยคือเลือกต้นที่แบบมีอายุมากแล้วก็มีการไม้ก็คือตัดท่อน้ำเลี้ยงที่รอบๆโคนต้นมันแล้วก็ให้มันยืนต้นตายแล้วเขาก็เลือกส่วนใหญ่เนี่ยคือเลือกไม้สักเพราะว่าเป็นไม้ที่มีคุณภาพดีพอมันยืนต้นตายเขาตัดมาเนี่ยแล้วเขาก็เอามาทำเนี่ยก็เอามาแบบผ่าครึ่งแบบเนี้ยแล้วก็ขุดในการใช้พวกนี้ก็คือเขาต้องมีพวกเครื่องมือเหล็กแล้วในการที่จะทำแล้วก็คือเราสันนิษฐานว่าน่าจะต้องมีช่างที่เป็นแบบช่างฝีมือเนี้ยก็โรงไม้โรงเนี้ยเป็นโรงที่เราสำรวจพบครั้งแรกเลยเนาะที่มีการแบบว่าวาดลวดลายบนโรงอะค่ะสีดำนี่คือเราสันนิษฐานว่าเป็นยางรักทีเนี้ยก็เลยจากการพบโรงเนี้ยอาจารย์รัศมีเนี่ยก็เลยตั้งชื่อถ้ำนี้ให้ว่าถ้ำผีแมนโรงรักเพราะว่าไม่เคยเจอแบบนี้ที่ไหนมาก่อนนะคะแล้วก็ถ้าเราแบบทำจนเสร็จแล้วเราหาคำตอบต่างๆให้กับคำถามได้เนี่ยคิดว่าเราน่าจะได้คำตอบได้เรื่องราวที่แบบว่ามาเติมเต็มในช่วงวัฒนธรรมโรงไม้อะได้ค่อนข้างเยอะคิดว่าน่าจะเยอะเหมือนกันนะคะแล้วก็จะทำให้แบบไปเชื่อมโยงกับบริเวณอื่นๆของประเทศหรือว่าของประเทศเพื่อนบ้านเราได้โดยทำ